หลังจากที่เราดูเกมแรกที่เป็น King Indian Defense ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเกมนี้เราจะมาดูขาวกันซึ่งขาวเนี่ยจะเล่นเป็น King's Indian Attack แทนนะครับเกมนี้เนี่ยขาวเรตติ้งประมาณ 1760 นะครับส่วนดำเนี่ยเรตติ้งประมาณ 1650 นิดๆนะครับก่อนเริ่มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยมูฟแรกขาวเดินมา F3 นะครับเป็นเซตอัพของ King's Indian Attack ไอเดียคือเอามาขึ้นก่อนนะครับเปิดพรเอาวิชอปขึ้นแล้วก็คัสเซิลนะครับจะเห็นว่าคล้าย King's Indian Defense มากแต่มันต่างกันตรงที่ขาวได้เปิดก่อนนะครับซึ่ง King's Indian Defense จะยอมให้ขาวยึดเซนเตอร์ก่อนแล้วเราค่อย Counter Attack นะครับส่วน King's Indian Attack เนี่ยได้เปิดก่อนนะครับทำให้ไม่โดนกดมากโอเคมูฟต่อมาดำเดิน D5 นะครับอันนี้ก็เป็นมูฟเบสิกครับยึดเซนเตอร์ไว้2ช่องต่อไปขาวเดินตามแผนนะครับดันพรขึ้นไปเพื่อเตรียมเอาบิชอปขึ้นดำเดินบิชอปมาที่ F5 นะครับเพื่อโจมตีแนวนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีอันตรายอะไรตาต่อไปขาวเซตอัพตามแผนนะครับเอาบิชอปขึ้นไป G2 เพื่อเตรียมคัสเซิลตาต่อไปมูฟต่อมาดำเดินม้า C6 นะครับไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับเดเวลลอปมาเฉยตาต่อไปขาวตามแผนเลยครับเข้าป้อมจะเห็นว่าคิงเนี่ยเซฟมากเลยนะครับตาถัดไปนะครับดำเอาควีนมาตั้งเร็วเลยนะครับสร้างแบตเตอรี่เพื่อจะโจมตีฝั่งคิงไซด์ของขาวไอเดียคือเขาพยายามเอาบิชอปเนี่ยมาตั้งตรงนี้นะครับเพื่อโจมตีกระดูกสันหลังของเราออกไปซึ่งเราไม่แคร์มากนะครับถ้าสมมติบิชอปมาจริงเนี่ยเขากินแล้วก็เอาคิงกินนะครับโอ้ต่อมาขาวเดิน D3 นะครับไอเดียคือเทิร์นต่อไปเนี่ยเขาพยายามจะดันพรขึ้นไปที่ E4 นะครับเพื่อตีเซนเตอร์มูต่อมาดำเข้าป้อมนะครับซึ่งโดยปกติถ้าฝั่งตรงข้ามเข้าป้อมฝั่งควีนไซด์เนี่ยไอเดียแว็บแรกของเราคือเราจะพยายามพรสตอมไปที่3แนวนี้นะครับเพื่อที่จะกดดันคิงซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าขาวจะทำสำเร็จไหมมูต่อไปนะครับขาวเดเวลลอปมาขึ้นมาที่ D2 ครับไอเดียเขาจะพุชพรไปที่เซนเตอร์เพื่อให้ม้าตัวนี้ควบคุมนะครับอารมณ์คล้ายกับ King's Indian Defense เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอนจินชอบที่จะให้พรสตอมเข้าไปมากกว่านะครับแต่ขาวเลยที่จะ develop position ขึ้นไปแบบช้าๆมากกว่าซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับมูต่อไปดำเดินพรขึ้นมาที่ H6 นะครับไอเดียของเขาน่าจะป้องกันม้าโดดไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะฟอกเอาเรือตาถัดไปซึ่งผมว่ามุมนี้มันดีเฟนซีฟเกินไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วดำไม่ต้องรีบก็ได้โดยที่ไอเดียที่ดีกว่าเนี่ยอาจจะเป็นการยึดเซนเตอร์ธรรมดาเลยนะครับเดินพรขึ้นมาถ้าสมมติม้าโดดมาจริงเนี่ยยังไงควีนตรงนี้ก็ป้องกันอยู่ดีนะครับม้าตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีทำให้มุม H6 เนี่ยออกจะไม่ค่อยดีนิดหน่อยนะครับมูฟต่อไปขาวพุชพรไปที่ C4 นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยใน King's Indian Attack กับ King's Indian Defense มันมีวิธีตีเซนเตอร์2แบบหลักๆคือพุชพร C4 กับพุชพร E4 นะครับซึ่งในเคสเนี้ยดำเข้าป้อมไปทางควีนไซด์แล้วนะครับทำให้ขาวเนี่ยตัดสินใจที่จะพรสตอมไปที่ฝั่ง C4 มากกว่าหลังจากที่เดิน C4 แล้วเนี่ยดำไม่กินพรนะครับดำพุชพรขึ้นมาและมูฟเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของขาวที่จะโจมตีอย่างหนักหน่วงจนดำรับไม่ทันเลยละครับตาต่อไปขาวตัดสินใจที่จะพุชพรขึ้นไปที่ B4 เลยนะครับโดยไม่แคร์ว่าม้าจะกินมาหรือเปล่าซึ่งถ้าม้ากินมาเนี่ยดำแพ้ทันทีนะครับสมมติว่าม้ากินมานะครับไอเดียของขาวคือเขาพยายามเอาควีนเนี่ยมาตั้งที่ B3 นะครับเพื่อโจมตีม้าสมมติว่าม้าหนีกลับเนี่ยเขาจะแบตเตอรี่เรือทันทีเลยนะครับทำให้ช่อง B เนี่ยน่ากลัวมากซึ่งจะเห็นว่าไอเดียของขาวที่พุชพรไปที่ B4 เนี่ยเจตนาคือทำไงก็ได้พรตัวนี้ตายนะครับเรือจะได้มีพื้นที่เล่นแต่ว่าในเกมเนี่ยดำไม่กินพรนะครับซึ่งถูกต้องแล้วที่ไม่กินแต่ดำเลือกที่จะเดินพรขึ้นมาเฉยๆที่ F6 นะครับมูฟนี้เป็นมูฟที่ไม่ดีอย่างแรงเลยละครับไม่ดีอย่างแรกคือม้าโดดออกไม่ได้ไม่ดีอย่างที่2คือบิชอปออกไม่ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอเดียตรงนี้คืออะไรแต่เป็นแบดมูฟแน่ๆขาวไม่สนครับเริ่มต้นแผนโจมตีคิงต่อมูฟต่อไปขาวเดินพรขึ้นไปที่ B5 นะครับโจมตีม้าดำหนีม้าไปที่ E5 นะครับขาวกินม้าเข้าไปเลยครับมุมนี้กินม้าเพราะว่าให้บิชอปเนี่ยได้ทำงานนะครับโจมตีไปที่พร B7 ซึ่งอันตรายมากสำหรับดำพร้อมขู่กินควีนด้วยทำให้มุมนี้ดำต้องกินม้าคืนนะครับด้วยพรมูฟต่อไปขาวเดินควีนไปที่ A4 นะครับเพื่อจะโจมตีพรตัวนี้เพราะไม่มีม้าคุมอยู่นะครับดำป้องกันพรโดยที่เดินคิงเข้ามาควบคุมพร3ตัวนี้นะครับซึ่งไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ดำจะรับการโจมตีนี้ไหวหรือเปล่ามูฟต่อมาขาวเดินบิชอปไปที่ A3 นะครับเพื่อที่จะ activate บิชอปเข้ามาใช้งานเล็งไปที่แนวนี้ทั้งหมดของดำนะครับมูฟต่อมาดำเดินบิชอปเข้ามานะครับเพื่อจะโจมตีกระดูกสันหลังของเราเพราะว่าบิชอปตอนนี้โคตรอันตรายนะครับตอนนี้แน่นอนนะครับว่าบิชอปของขาวเนี่ยจะไม่มีทางไปกินบิชอปของดำแน่นอนเพราะว่ามันเสียเวลานะครับถ้าอยากกินก็กินเข้ามาเองมูฟต่อมาบิชอปไปที่ C5 นะครับเพื่อจะลุมโจมตีพร A7 ซึ่งทำให้ดำเนี่ยกินบิชอปเข้ามาไม่ได้นะครับซึ่งถ้าดำกินบิชอปเข้ามาเนี่ยดำโดนเช็คเมททันทีนะครับดำต้องหาทางป้องกันตรงนี้อย่างเร่งด่วนดำตัดสินใจที่จะเดินพรขึ้นมานะครับที่ B6 ซึ่งเป็นมูฟที่โอเคนะครับโจมตีบิชอปและทำให้ควีนเนี่ยกินเข้าไปไม่ได้ขาวอัดบิชอปไปที่ C6 เลยนะครับเพื่อโจมตีควีนซึ่งถ้าดำอยากกินเรือเข้ามาก็กินนะครับเราเอาควีนซึ่งแน่นอนครับดำไม่กินหรอกครับดำหนีควีนมูฟต่อไปขาวเล่นโหดมากนะครับไม่ยอมให้เสียจังหวะการโจมตีขาว sacrifice บิชอปเข้าไปเลยนะครับเอาบิชอปกินพรไอเดียของขาวคือทำไงก็ได้นะครับให้พรของเขาเนี่ยเปิดสักแนวหนึ่งเพื่อให้เรือเนี่ยออกมาช่วยได้นะครับดำกินบิชอปกลับได้2ทางนะครับคือเอาพรตัวซ้ายก็คือ A7 กินกับเอาพร C7 กินนะครับซึ่งถ้าเอาพร A7 กินเนี่ยแพ้ทันทีนะครับเพราะว่าโดนเช็คเมทโดยที่ดำตอนนี้เอาบิชอปกินเรือก็ไม่ได้นะครับเพราะโดนเช็คเมทเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเบสมูฟของดำคือเอาพรขวาเนี่ยกินบิชอปเข้ามานะครับแล้วจะเห็นว่าแถว C เนี่ยไม่มีพรดำป้องกันอยู่แล้วดำไม่รีรอครับเอาเรือมา2แถว C ทันทีไอเดียคือจะดันทุกอย่างเนี่ยเข้าไปให้มากที่สุดเลยนะครับมูฟต่อมาดำเดินพรขึ้นมาที่ E6 นะครับจุดประสงค์คือจะเอาบิชอปดำเนี่ยออกมาใช้งานซึ่งเป็นมูฟที่ดีนะครับไม่งั้นบิชอปเนี่ยไร้ค่าเลยซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาควรทำตั้งแต่แรกด้วยซ้ำมูฟต่อไปขาวพยายามมองนะครับว่าจะโจมตีต่อยังไงซึ่งไม่มีช่องนะครับขาวได้ตัดสินใจที่จะมองหาตัวที่แย่ที่สุดของเขาก็คือม้าตัวนี้ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับเขาเลย develop ม้าไปที่ E4 นะครับเพื่อหวังว่าอนาคตเนี่ยได้ใช้งานบ้างมูฟต่อมาดำเอาบิชอปเนี่ยมาขวางพรตัวนี้ไว้นะครับไม่อยากให้พรตัวนี้ดันขึ้นเพราะว่าถ้าดันขึ้นเนี่ยดำแย่แน่ๆนะครับทำให้ขาวเนี่ยเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าเสียโอกาสไปนะครับเมื่อกี้หน้าดันพรมากกว่าดันม้าเพราะว่าการดันพรครั้งนี้สมมุติว่าบิชอปกินเข้ามาใช่ไหมครับดำเอาเรือ sacrifice เลยครับสมมุติว่าดำกินกับขาวค่อย develop ม้าที่หลังก็ได้นะครับแล้วจะเห็นว่าหน้าคิงเนี่ยโล่งมากแต่มุมเนี้ยขาวตัดสินใจที่จะเดินมาไปที่ E4 แล้วนะครับโอเคดำเอาบิชอปมาขวางนะครับขาวทำลายล้างทุกสิ่งครับอะไรที่ขวางกินหมดนะครับดำกินม้ากลับขาวดุมากครับพุชพรไปที่ B6 เพื่อจะโจมตีพรตัวนี้นะครับและขู่ที่จะเอาควีนเช็คเมทในตาหน้าดำเดินพรขึ้นมานะครับไม่ยอมควีนกินพรไม่ได้เพราะว่าควีนดำผูกอยู่มูฟต่อไปขาวยังพุชพรเข้าไปอีกนะครับเพื่อจะโจมตีควีนหนีมาที่ C7 นะครับซึ่งเป็นตาเดียวที่หนีได้ถ้าคิดจะหนีขาวกินพรเข้าไปด้วยควีนเลยนะครับเพื่อขู่เช็คเมทในตาหน้าและมุมเนี้ยดำแพ้แล้วนะครับไม่ว่ายังไงดำแพ้ทุกกรณีนะครับเช่นควีนกินพรนะครับโดนเช็คเมทถ้าควีนกินบิชอปเนี่ยกินควีนนะครับควีนมาขวางนะครับกินควีนฟรีนะครับยังไงดำก็แพ้เกมนี้ซึ่งเห็นว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันแพ้ประมาณ2จังหวะของดำนะครับที่เดินแบบไม่มีเหตุผลมากพออย่างมูฟแรกที่เดินขึ้นมาที่ H6 เนี่ยผมว่า Impact มันน้อยไปนะครับส่วนอีกมูฟนึงก็คือไอ้มูฟที่เขาเดินพรขึ้นมาที่ F6 เพื่อบังม้าตัวเองกับบังบิชอปเนี่ยอันนี้เป็นมูฟที่ผมไม่เห็นเหตุผลเลยนะครับซึ่งขาวเนี่ยฉกฉวยจังหวะ2อันเนี้ยพยายามโจมตีไปที่คิงนะครับทำให้ดำรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็แก้อะไรไม่ทันแล้วทำให้แพ้เกมนี้ไปแล้วนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Kings Indian Attack ของฝั่งขาวชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับถ้าชอบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ